เมื่อหลายๆเดือนก่อนเนี่ยกิ๊บผ่านไปเห็น Twitter อันนึงของศิลปินคนหนึ่งที่เขาทวีตประมาณว่าศิลปินเนี่ยมักจะถูกคาดหวังว่าจะต้องตื่นมาพร้อมกับหลับฝันแล้วมีนิมิตเห็นเป็นภาพผลงานหรือมีเพลงอยู่ในฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นผลงานเพลงเขาคาดหวังว่ามันจะต้องออริจินัลแบบนั้นแต่ก็มีเคสลักษณะที่ศิลปินมีภาพในหัวที่แบบว่านอนหลับฝันและเห็นมาอะไรเงี้ยเอามาสร้างเป็นผลงานแต่พอปล่อยผลงานออกมาก็โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่างานที่เนี้ยมันไม่เหมือนคนนั้นเลยแล้วแทบทุกครั้งเลยนะศิลปินก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ลอกเขาไม่เคยเห็นผลงานชิ้นนั้นมาก่อนเขาไม่เคยได้ยินชิ้นนั้นมาก่อนด้วยซ้ำเขาจะลอกได้ยังไงคือกิ๊บก็เชื่อว่ามันมีเคสที่เขาตั้งใจลอกตั้งใจก๊อปปี้จริงอะนะแต่กิ๊บก็เชื่อเหมือนกันว่ามันก็มีเคสที่เขาไม่ได้ตั้งใจลอกเหมือนกันปรากฏว่ามันมีชื่อเรียกสำหรับภาวะแบบนั้นด้วยเรียกว่าคริปตอมนีเซียมันคือภาวะที่คนคนนึงมีไอเดียอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วก็เชื่อว่าไอเดียเนี้ยมันคือไอเดียออริจินอลแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินมันมาก่อนแต่เขาจำไม่ได้ว่าเขาเคยเห็นกิ๊บได้ยินชื่อคริปตอมนีเซียมานานแล้วตั้งแต่ตอนที่ดูคลิปของเจมี่วินเซอร์น่าจะแบบ2 ปีแล้วมั้งหนึ่งในเคสเรื่องคริปตอมนีเซียที่ดังมากเนี่ยน่าจะหลัก100 กว่าปีที่แล้วที่มีนักเขียนคนหนึ่งชื่อว่าเฮเลนเคลเลอร์เป็นนักเขียนเด็กคนหนึ่งอายุ11 ขวบที่ตาบอดแล้วก็หูหนวกเขาเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วมันก็แบบว่าได้รับการตีพิมพ์ไปมากมายมีชื่อเสียงโด่งดัง1 ปีต่อมาก็มีคนบอกว่าเล่มเนี้ยมันเหมือนอีกเล่มหนึ่งเลยนะไปลอกเข้ามาปะเนี่ยเฮเลนผู้ซึ่งตาบอดและหูหนวกก็บอกว่าไม่เคยได้ยินหนังสือเล่มนี้มาก่อนเลยซึ่งเขาก็คิดว่าเขาไม่รู้จักจริงๆเขาไม่ได้โกหกแล้วเขาก็สืบสวนหากันจริงจังเลยนะปรากฏว่าคนที่เคยเลี้ยงเฮเลนตอน4 ขวบเนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นให้เฮเลนฟังแต่ว่าเฮเลนจำไม่ได้เหตุการณ์ครั้งนั้นก็หลอนเฮเลนพอสมควรเพราะว่าเฮเลนก็ไม่เขียนหนังสือไปอีกหลายปีที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้บอกว่าการก๊อปปี้มันไม่ผิดนะแต่ที่อยากเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอยากจะให้รู้ว่าไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนคนที่กำลังดูอยู่รวมถึงกิฟด้วยก็มีโอกาสที่จะเจอกับภาวะคริปโตมนีเซียได้เหมือนกันข่าวร้ายก็คือเราอยู่ในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันมีข้อมูลเยอะมากและสมองเราก็เลือกที่จะจำแค่ส่วนที่มันสำคัญแต่เราไม่สามารถเอาคริปโตมนีเซียมาเป็นข้ออ้างในการลอกงานคนอื่นได้ต่อให้เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจลอกงานใครถ้างานมันออกมาเหมือนกันเนี่ยมันก็พาความซวยมาให้เราได้เหมือนกันมันก็พอมีวิธีป้องกันได้อยู่ข้อแรกคือถ้าเราแบบปิ๊งไอเดียอะไรสักอย่างแบบรวดเร็วมากเนี่ยก็อย่าพึ่งall inช่างใจก่อนปกติไอเดียอะไรพวกนี้มันมักจะใช้เวลานะกว่ามันจะปิ๊งขึ้นมาอย่างนั้นมันต้องผ่านการรีเสิร์ชผ่านการหาข้อมูลแบบว่าสะสมมากพอจนมันเชื่อมโยงจุดใดๆทั้งหลายแหล่แล้วมันก็เกิดเป็นไอเดียใหม่เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากๆเนี่ยก็ช่างใจนิดนึงข้อที่2ก็คือหาข้อมูลเยอะๆค่ะหาข้อมูลว่าไอเดียเนี้ยเคยมีใครทำไปแล้วหรือยังอีกอย่างก็คือเราก็จะได้ใช้โอกาสเนี้ยในการหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าคำถามเดียวกันเนี่ยมีคนตอบคำถามเอาไว้กี่แบบแล้วเราอาจจะให้เพื่อนดูก็ได้ว่าเคยเห็นงานนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าแบบเราไม่ได้คิดเองใช่ไหมว่านี่เป็นออริจินอลอะไรเงี้ย3ก็คือไม่ต้องพยายามคิดว่าเราจะต้องออริจินอลตลอดเวลามันอาจจะฟังดูเหมือนขัดแย้งกับทุกอย่างที่พูดมาแต่ว่าลองฟังดูก่อนคือในประวัติศาสตร์มนุษยชาติตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไรใหม่ขนาดนั้นแล้วอะสิ่งใหม่ๆแล้วก็การพัฒนาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยมันก็คือถูกสร้างบนพื้นฐานของสิ่งที่เคยถูกสร้างมาแล้วมันเป็นแนวคิดจากหนังสือเรื่อง Steal Like an Artist ของ Austin Kleon ชื่อภาษาไทยคือขโมยให้ได้อย่างศิลปินเป็นหนังสือที่ดีมากแนะนำให้ทุกคนควรมีเพียงแต่เราต้องรู้วิธีว่าเราจะไปหยิบจับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมาผสมยังไงให้มันกลายเป็นงานชิ้นใหม่เพราะหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่ามันใหม่มันก็คือของเก่าๆที่เอามายำรวมกันแล้วเอานำเสนอแบบใหม่เท่านั้นเองถ้าเรามีอินสปิเรชันจากอะไรสักอย่างมีแนวคิดมาจากอะไรสักอย่างเราก็ไม่ต้องพยายามซ่อนมันหลายๆครั้งแค่การให้เครดิตต้นฉบับหรือ reference มันก็เพียงพอแล้วเทคนิคหลักๆในกิฟเอามาจากคลิปนี้ของเจมี่วินเซอร์เป็นหลักนะแล้วก็มีของคนอื่นอีกนิดหน่อยไงเดี๋ยวกิฟแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์เผื่อว่าใครอยากดูเพิ่มกิฟไม่ได้ลงคลิปมา2 อาทิตย์ใช่ไหมจริงมันยากมากเลยนะที่จะทำคลิปลงให้ได้ทุกอาทิตย์หรือแม้กระทั่ง2 อาทิตย์ครั้งก็ยังเหนื่อยเลยกิ๊บก็อยากลงคลิปให้บ่อยกว่านี้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าให้จัดเต็มทุกรอบนี้ก็น่าจะไม่ไหวเลยอยากลองทำคลิปที่แบบว่ามานั่งเล่านู่นนี่นั่นให้ฟังแบบสบายๆดูบ้างวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า